U.S. Marines 3rd Littoral Combat Team 3rd Marine Littoral Regiment 3rd Marine Division นาวิกโยธินสหรัฐชุดรบชายฝั่งที่ 3 กรมชายฝั่งนาวิกโยธินที่ 3 กองพลนาวิกโยธินที่ 3 ดำเนินการโจมตีเป็นหมวดในระหว่างการฝึก Bougainville 3 ณ Poha Kuloa Training Area 31 มกราคม 2024 Bougainville 3 เป็นการฝึกซ้อมยิงกระสุนจริงของชุดรบชายฝั่งที่ 3 3rd LCT ที่เน้นไปที่ปฏิบัติการแบบแยกการ Decentralized Operations เพื่อเตรียมกองพันให้สั่งการและควบคุมกองกำลังจากสถานที่กระจายที่ตั้ง Dispersed Locations ชุดรบชายฝั่งที่ 3 ใช้งานระบบอากาศยานไร้คนขับหรือ UAV Skydio X2D Unmanned Aircraft System วิ่งเข้าไปในสนามเพลาะเพื่อดำเนินการโจมตีคุกเข่าย่อตัวลงตรงส่วนที่ถัดจากเหล็กลวดหนาม C-Wire บอกทางทีมของเขาให้ผ่านเส้นทางที่ทำเครื่องหมายไว้ทำการยิงปืนไร้แรงสะท้อนระบบกระสุนนำวิถีประทับบ่ายิง M3E1 Multi-Purpose Anti-Armor Anti-Personnel Weapon System ทำการออกจากสนามเพลาะหลังจากการโจมตีเป็นหมวด Decentralized Decision Making แบบกระจายอำนาจการตัดสินใจศตวรรษที่ 21 ได้เปิดศักราชแห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างเข้มข้นโดยเปลี่ยนลักษณะของการทำสงครามอาวุธที่มีความเร็วเหนือแสง Hypersonic Weapons แพลตฟอร์มอัตโนมัติ Ubiquitous Sensors การรักษาความปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีเซนเซอร์ข้อมูลมหัศ Big Data จำนวนข้อมูลในรูปแบบต่างๆที่มีมากมายมหาศาลวิทยาศาสตร์ควอนตัม Quantum Science คุณสมบัติของอนุภาคที่มีขนาดเล็กมากๆในระดับอะตอม Additive Manufacturing การผลิตแบบเติมเนื้อวัสดุอุตสาหกรรมการผลิตแบบเติมเนื้อคือการผลิตชิ้นงานแบบเพิ่มเนื้อหรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ Rapid Prototyping สำหรับการสร้างชิ้นงานต้นแบบในปัจจุบันเราเรียก Additive Manufacturing ว่าการผลิตโดยเทคโนโลยี 3D Printing และปัญญาประดิษฐ์ Artificial AI Artificial Intelligence ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการพัฒนาทางเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของโลกและสงครามดังที่เราทราบการทำสงครามตั้งแต่หลักการพื้นฐานไปจนกรอบจริยธรรมกำลังถูกท้าทายในขณะที่ผู้ดำเนินการทั้งในระดับรัฐและไม่ใช่รัฐต่างก็พยายามต่อสู้เพื่อให้แข่งขันกันในการแข่งขันทางอาวุธเทคโนโลยีนี้ตะวันตกได้แก่สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรเนโตต่างก็ครอบครองทรัพยากรมนุษย์ที่จำเป็นในการพัฒนาบำรุงรักษาและฝึกฝนการแข่งขันด้านอาวุธที่เหนือกว่าในทุกระดับของสงครามชาติตะวันตกสามารถรับประกันความเท่าเทียมกันทางปัญญาโดยการส่งเสริมค่านิยมของการตัดสินใจแบบกระจายอำนาจโดยที่ความสัมพันธ์ของความไว้วางใจและความเข้าใจร่วมกันระหว่างผู้นำในทุกระดับขึ้นอยู่กับความเข้าใจเจตนาและคาดว่ามีการสนับสนุนความคิดริเริ่มที่ขับเคลื่อนโดยผู้ใต้บังคับบัญชาและการตัดสินใจแบบกระจายอำนาจในทุกระดับสิ่งนี้จำเป็นต้องมีการปฏิวัติทางความคิดซึ่งเป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ที่จัดตั้งขึ้นทั่วทั้งองค์กรของเนโตการเปลี่ยนแปลงจะต้องเกิดขึ้นทั่วทั้งสถาบันของเราตั้งแต่การฝึกอบรมเบื้องต้นไปจนถึงการพัฒนาทางวิชาชีพและกระบวนการรับรองหน่วยวัฒนธรรมเครือญาติค่านิยมและความเชื่อที่มีร่วมกันอย่างเป็นระบบความไว้วางใจและความเคารพซึ่งกันและกันระหว่างผู้นำทุกระดับจำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูหากเนโตสามารถทำเช่นนี้ได้ความเป็นอันดับหนึ่งที่แท้จริงจะได้รับในการสงครามทุกระดับส่งผลให้เกิดความเร็วจังหวะและพลังทำลายร้ายแรงในสนามรบที่เหนือกว่าศัตรูของเรามากเนื่องจากกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาได้แก่นาวิกโยธินเข้าใกล้ขีดความสามารถและการสร้างพันธมิตรทั่วทั้งเอเชียแปซิฟิกจึงต้องพิจารณาการพัฒนาระบบการคำนวณที่เกี่ยวกับจำนวนที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องแบบเดียวกันนี้ด้วยเวลาพื้นที่และการดำเนินงานที่แยกส่วนทั่วทั้งภูมิภาคนี้จะต้องมีการตัดสินใจแบบกระจายอำนาจตามลำดับสูงสุดความร่วมมือที่มีมายาวนานเช่นออสเตรเลียจะเหมาะสมอย่างยิ่งในการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์นี้อย่างไรก็ตามพันธมิตรด้านความมั่นคงที่เกิดขึ้นใหม่เช่นเวียดนามและอินเดียจะต้องได้รับความช่วยเหลืออย่างมากในการพัฒนาเทคโนโลยีและกรอบความคิด The Battlefield of the Future สงครามแห่งอนาคต
สนามรบในอนาคตจะมีความผันผวนไม่แน่นอนซับซ้อนและคลุมเครือ VUCA volatile uncertain complex and ambiguous สิ่งเหล่านี้เป็นแบบข้ามภูมิภาคอเนกประสงค์และหลายมิติโดยต้องมีการปรับปรุงการทำงานร่วมกันอย่างดีภายในขอบเขตการสู้รบด้วยอาวุธของฝ่ายตรงข้ามการสื่อสารที่มีปัญหาการสะสมสินทรัพย์หรือกำลังพลจำนวนมากจะมีค่าใช้จ่ายสูงและขอบข่ายอากาศพื้นดินทะเลไซเบอร์และอวกาศทั้งหมดจะถูกช่วงชิงการบรรจบกันของความสามารถครั้งใหญ่ในด้านเวลาและพื้นที่ในทุกขอบเขตทั้งทางกายภาพและไม่ใช่ทางกายภาพเป็นสิ่งจำเป็นการลดสัญญาณแสดงแม่เหล็กไฟฟ้าจะกลายเป็นศิลปะใหม่ของการพรางตัวและการตัดสินใจรบทันทีหรือเร่งด่วน immediate combat จะดำเนินการผ่านสัญชาตญาณที่แท้จริงการวิเคราะห์แนวหน้าและที่สำคัญที่สุดคือความเข้าใจที่ชัดเจนในวัตถุประสงค์ของภารกิจเจตนารมณ์ของผู้บังคับกองจะครอบครองการชี้ขาดของวันนั้น U.S. Marine Corps Video by Lance Corporal Clayton Baker แนวคิดและประเด็นโดย Colonel พันเอก Mark Boone เรียบเรียงและแปลโดยวนาลี Hunter